สบายดีมื้อนี้เราจะมาอัปเดตผลกระทบจากพายุคาจิกิถึงว่าพายุคาจิกิจะได้เคลื่อนตัวผ่านประเทศลาวและมุ่งหน้าไปทางประเทศไทยแล้วก็ตามแต่อิทธิพลของมันยังได้ส่งผลให้เกิดมีฝนตกในสปป.ลาวเป็นบริเวณกว้างโดยเฉพาะแม่นทางภาคกลางและภาคเหนือของประเทศในวันที่27สิงหาคม2025อยู่ในเขตเมืองยมราชและเมืองมหาไซได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุคาจิกิเช่นเดียวกันเห็นให้เกิดมีน้ำท่วมในหลายหมู่บ้านและมวลน้ำมหาศาลที่ถูกปล่อยระบายออกมาจากเขื่อนไฟฟ้าน้ำเทิน2และบวกกับปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหลวงหลายตลอด24ชั่วโมงเห็นให้ระดับน้ำในแม่น้ำยมและแม่น้ำเซบองไฟเพิ่มขึ้นและล้นใส่บ้านเรือนของประชาชนการคมนาคมในบางหมู่บ้านถูกตัดขาดย้อนว่าระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างว่องไวเห็นให้ประชาชนส่วนหนึ่งบ่สามารถอพยพสัตว์เลี้ยงและเครื่องใช้ออกมาได้ทันและประชาชนอีกส่วนหนึ่งก็กำลังทยอยขนเครื่องใช้ที่จำเป็นออกมาไว้บ่อนที่สูงถึงอย่างไรก็ตามมวลน้ำที่ไหลลงมาจากแม่น้ำยมและแม่น้ำเซบองไฟและคลองระบายน้ำจะไหลไปทางเมืองมหาไซฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางแถบนั้นให้มีสติระมัดระวังตัวและคอยติดตามข่าวสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดพายุลูกนี้ยังได้สร้างผลเสียหายให้กับพื้นที่การเกษตรของประชาชนเห็นให้มีนาของประชาชนจมอยู่พื้นน้ำหลายร้อยเฮกตาร์และทั้งหมดนั้นก็แม่นภาพรวมผลกระทบที่เกิดจากพายุคาจิกิสำนักข่าวบ้านนานิวส์รายงาน